โหลครับพี่โหลน้องพี่มีอะไรให้ช่วยอ่ะทำเพลงโฆษณาแหละ30 วิเหมือนเดิมทำเพลง30 วินะครับได้เลยครับราคาเดิมนะพี่นะแต่พี่มีอะไรให้ช่วยเพิ่มนิดนึงช่วยใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ให้พี่ด้วยได้ปะให้ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ด้วยแต่ราคาเดิมนะก็คือเหมาไปเลยนะฮะแต่ราคาเดิมนะช่วยกันแหมช่วยกันนะพี่นะขอบคุณมากน้องเอ้ยส่งคืนนี้นะคือบางครั้งเนี่ยนะฮะเวลาเราจะทำเพลงให้ลูกค้าเขาก็อาจจะขอออปชั่นเสริมนะครับในการช่วยใส่ซาวด์เอฟเฟกต์หรือว่าซาวด์ดีไซน์นะครับการมิกซ์เสียงบาลานซ์เสียงหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะอาจจะมีการขอแถมบริการพวกนี้ให้เราช่วยให้บริการเขาในเรื่องพวกนี้ด้วยก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับที่นี่ก็ประเทศไทยนะครับเราควรจะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับในบุคคลคนเดียวนะครับจริงๆแล้วเมืองนอกเขาจะแยกหน้าที่กันนะฮะคนใส่ซาวด์เอฟเฟกต์คนโฟลี่แล้วก็คนทำมิวสิกสกอร์แต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่ประเทศสยามเมืองยิ้มนะฮะผมเราก็ควรจะมีจิตเมตตาไมตรีสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคนได้ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้หลายๆหน้าที่นะครับถ้าเรามิกซ์ได้ด้วยนะครับถ้าเราทำเพลงได้ถ้าเราใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ได้ด้วยถ้าเราทำซาวด์ดีไซน์ได้ด้วยทำโฟเล่ได้ด้วยมันก็จะเพิ่มช่องทางในการทำมาหากินให้พี่ๆน้องๆได้ทุกคนนะครับผมแต่วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องการหยอด Sound Effects นะครับลงไปในภาพนะครับทำอย่างไงนะครับการใส่ซาวใส่ตบมุกอะไรอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะภาพจังหวะเสียงเหมือนกันนะครับก็ใช้หลักการไม่ได้ต่างกันมากเราต้องแบบว่า Import วิดีโอเข้ามายังไงทำยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครูจะลองสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับตั้งแต่เปิดโปรแกรมแล้วก็ Import วิดีโอเข้ามาแล้วก็การใส่ Sound Effect นะครับผม Sound Effect อาจจะเป็น Sound Effect ที่มากับโปรแกรมทำเพลงตอนเราซื้อก็ได้หรือจะเป็น Sound Effect ข้างนอกที่เราหาโหลดมาเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูครับไปดูกันดีกว่าวันนี้ครูจะใช้โปรแกรม Logic Pro X นะครับในการสาธิตให้ดูแล้วกันโอเคมานะครับเริ่มตั้งแต่เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ Create Empty Project เริ่มแรกเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะเป็นใส่ Sound Effect เราก็เลือกเป็น Audio นะครับเป็น Audio แล้วก็ Create Audio Track ขึ้นมานะครับแต่ถ้าจะทำเพลงแล้วก็ใส่เป็นซอฟต์แวร์ Instrument นะครับก็แล้วแต่จุดประสงค์ที่เราจะทำในโปรแกรมนะครับผมโอเคเรา Create Audio ขึ้นมาก่อนนะครับไปตรงมุมบนซ้ายมือนะฮะตรงคำว่าไฟล์นะครับผมเราก็ไปที่คำว่า Movie นะครับแล้วก็ Open Movie นะครับหรือการเปิดวิดีโอนั่นเองเมื่อเราได้วิดีโอมาแล้วนะครับตัววิดีโอก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าต่างซีเควนซ์ที่เรากำลังจะทำงานนะครับผมลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเลือกช่วงเวลาที่ผมจะใส่ Sound Effect สาธิตให้ดูแล้วกันนะครับก็จะเลือกไปที่ช่วงนั้นนะฮะลากเคอร์เซอร์ไปที่บริเวณตรงนั้นนะครับสมมุติผมจะทำช่วงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกตรงมุมขวานะครับที่เป็นลูปนะฮะแล้วมันจะมีคำว่า Sound Effects อยู่นะครับผมมี Sound Effect เต็มไปหมดเลยนะครับผมที่ตอนเราซื้อโปรแกรมแล้วเขาดาวน์โหลดที่เขาให้เราดาวน์โหลดมาครับมันก็จะมี Sound Effect นะครับอยู่ในโปรแกรมบ้างเล็กน้อยก็ไม่ได้มากอะไรนะฮะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปดาวน์โหลดข้างนอกก็อาจจะได้ที่มันหลากหลายกว่ามากกว่านะครับและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับเสียงต่างๆนี่ก็คือตัวอย่างเสียงต่างๆนะครับผมมันจะมีช็อตหนึ่งที่พี่เอ็ดดี้เขารู้สึกว่าตกใจนะครับอาจจะรู้สึกช็อกรู้สึกเงิบขึ้นมานะครับช็อตนั้นผมจะใช้เป็นช็อตHybrid Hitch แล้วกันนะครับก็คือเป็นเสียงแบบกระแทกเหมือนกับแบบเสียงหน้าแตกอะไรเงี้ยนะครับบางทีเราก็อาจจะหาไม่เจอเราก็ใช้เสิร์ชเอาดีกว่านะครับว่าSound Effectตัวไหนที่เรากำลังอยากใช้สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือเราต้องรู้คีย์เวิร์ดด้วยนะครับผมสมมติเราจะใช้เสียงกระแทกเสียงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องพิมพ์คำว่า hit นะครับ impact hybrid อะไรอย่างนี้คือเราต้องรู้คีย์เวิร์ดนิดนึงก่อนที่เราจะเซิร์ชหา sound effect sound effect นั้นนะครับก็ต้องมีความรู้เรื่องคีย์เวิร์ดนิดนึงด้วยนะครับคือทำไปบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองนะเรื่องพวกนี้ไม่ยากอะไรนะครับผมชอบเสียงนี้นะฮะสมมุติเอาเสียงนี้แล้วกันลากมันเลยครับเคล็ดลับเลยคือเราต้องพยายามลากเสียงตอนเริ่มต้นเสียงให้มันตรงกับจังหวะนะครับที่เราต้องการจะให้มันเข้าจังหวะกันคือพอเรามองภาพกับเสียงคือต้องให้มันไปด้วยกันได้ครับคือให้มันตรงจังหวะให้มันรู้สึกว่าอย่างเงี้ยคือตลก
คือบางทีถ้าเกิดว่ามันหลุดซิงค์หลุด movement คือบางทีถ้ามันไม่ซิงค์กันอ่ะมันก็อาจจะทำให้ความบันเทิงหรือความตลกอ่ะลดลงได้เรื่องนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวมากเลยนะครับต่อไป sound effect อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นเสียง sound effect ของน้องกานะครับที่เป็นรูปตัวการ์ตูนก้าเมื่อกี้ครับก้าเราก็เคยโหลด sound effect ไว้ใช่ไหมเราก็ไปดึง sound effect นะครับจากในexternal hard disk หรือว่าในเครื่องเราเนี่ยลงมาได้เลยนะฮะจริงๆกดimport เข้ามาก็ได้หรือว่าจะลากเข้ามาก็ได้เลยนะครับก็แล้วแต่คนนะต้องการความเร็วไวแค่ไหนนะครับได้เสียงกามาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะไกลไปเราก็ต้องตัดให้มันสั้นลงผมจะตัดแล้วก็หยอดเองทีละเสียงเลยนะครับเพื่อความที่มันแมทช์ที่สุดมันจะได้เหมาะสมกับภาพที่สุดนะครับตัดแล้วใส่เองทีละเสียงแล้วก็อย่าลืมเฟดอินเฟดเอาท์ด้วยนะครับบางทีเสียงซาวด์เอฟเฟกต์มันมาก็มันอาจจะมีนอยส์เข้ามาแล้วพอเราไม่ได้เฟดอินเฟดเอาท์เสียงนอยส์มันก็อาจจะแบบปุ๊บมันจะทำให้รู้สึกว่าเราคนที่ตัดออดิโอมาทำไม่เนียนนะครับคือถ้ามันมีเสียงน้อยมันจะลำบากคือก็อย่าขี้เกียจเลยครับก็พยายามเฟดอินเฟดเอาท์ซาวด์เอฟเฟกต์ด้วยก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือโปรแกรมทำเพลงของพวกเราเนี่ยมันก็คือโปรแกรมที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งทำเพลงคอมโพสมิวสิกนะครับแล้วก็ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์นะครับคือมันก็สามารถทำงานได้หลากหลายมิกเสียงก็ได้นะครับผมก็คือโปรแกรมเดียวเนี่ยเราก็สามารถทำได้หลายอย่างหลายสิ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้นะครับวิธีการทำอะไรหลายๆรูปแบบนี้นะฮะมันก็จะช่วยทำให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมีเส้นทางการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นคือมันแทบไม่ต้องใช้ความรู้หรือทฤษฎีอะไรมากมายเลยนะครับมันใช้ความชำนาญความรู้สึกการรู้จังหวะจากโทนอะไรแค่นี้นิดเดียวเองฮะเหมือนเป็นการใช้สกิลการตัดต่อมากกว่าด้วยซ้ำไป Sound Effect Editor นี่ถือเป็นอาชีพทำเงินอาชีพหนึ่งเลยนะครับคือบางครั้งผมก็ได้งานใส่ Sound Effect อย่างเดียวเลยก็มีนะครับมันอาจจะเป็นงานที่ดูใช้แรงงานเยอะหน่อยแต่ว่าผมว่าในบ้านเราก็ยังมีคนทำไม่ได้มากขนาดนั้นหมายถึงว่าคนที่ทำออกมาแล้วรู้จังหวะทำออกมาแล้วเนียนดีแล้วก็ดูตลกจังหวะกระชับอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ต้องฝึกบ่อยๆนะฮะดูหนังเยอะๆก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ครูไปก่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ